ถ้าให้ผมบอกว่าน้ำตกไหนสวยที่สุดในเกาะชวาตะวันออกผมยกให้ที่นี่ครับน้ำตกทำปักเซวูอรุณสวัสดิ์ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกทำปักเซวูนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงนะฮะนี่นะครับบรรยากาศน้ำตกทำปักเซวูนะฮะตอนเช้าสวยมากเลยวันนี้น้ำสีใสด้วยนะฮะมุมนี้เป็นมุมพิเศษก็คือว่าใช้โดรนนะครับจะมองเห็นภูเขาเซเมรุนะครับที่อยู่ด้านหลังก็คือภูเขาลูกนั้นนะฮะโอ้ยตอนนี้สวยนะฟ้าสีฟ้าแล้วฮะแล้วก็บินโดรนกันอย่างสนุกสนานเลยครับแล้วก็หวาดเสียวนิดนึงนะเพราะว่าโดรนตอนนี้มีมากกว่า10 ลำนะครับที่บินกันอยู่บนท้องฟ้าเขาขึ้นพร้อมๆกันนะฮะจะมีทีมโดรนจากจีนนะฮะคือมาบินโดรนโดยเฉพาะนะฮะที่นี่เมื่อกี้นับได้10 ลำครับทีมเราอีกประมาณ6 ลำนะฮะและนี่ก็คือภาพที่ผมถ่ายได้จากน้ำตกแห่งนี้ตอนนี้เราก็ถ่ายน้ำตกเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่โรงแรมนะฮะทานอาหารเช้าแล้วก็เราจะ move นะฮะเฮ้ยมอไซค์เท่าไหร่เนี่ยเหรอเบอร์ละป้าบ้าง10,000อ่ะโอเคเดี๋ยวเรานั่งมอไซค์กลับนะฮะปวดขาปรกิตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณทางเข้านะฮะก็ค่ามอไซค์นะฮะก็10,000นะฮะ10,000 รูเปียเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวนะครับตอนนี้ก็อาบน้ำเตรียมของสัมภาระเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทานข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็เราจะไปอีกน้ำตกนึงฮะข้าวเช้าก็มาแล้วนะครับเราสั่งข้าวเช้าล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนี่ก็เป็นข้าวผัดนะซีโกเลนนะแต่พอชั่นเล็กไปนิดนึงนะเดี๋ยวอาจจะต้องหาอะไรกินเพิ่มนิดนึงดีกว่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกสิริตินะฮะกำลังเดินไปที่จุดชมวิวนะครับผมก็ห่างจากทำปักเซวูนะครับก็ประมาณ10 นาทีเองนะฮะโอ้ยปวดหน้าขามากเลยครับตอนนี้ผมไม่ไหวละเราก็ถ่ายรูปที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปมุมอีกมุมหนึ่งก่อนที่เราจะไปโบโมนะฮะอินโดมีโอลิอินโดมีเราจะมาถ่ายรูปมุมถนนนะครับแต่พอดีเจอร้านนี้ก็ไปดูก่อนว่ามีอะไรทานบ้างมีโกเด้งอายำmie goreng telur pakai ayam. telur Pakai telur, pakai ayam. ayam telur Telur. telur Berapa? Mie goreng. 5 Mie goreng. plus telur Ya wes yaนี่นะฮะมาม่ากับกาแฟเย็นนะฮะถ่ายโดรนกันเอาไว้นะครับกดไฮเปอร์แลปส์กันไว้อยู่ถ่ายมุมเป็นทุ่งนานะฮะกับภูเขาเซเมรุเดี๋ยวจะมาลองกินดูกันรสชาติเป็นยังไงอร่อยเอ็นนะแปลว่าอร่อยนะสั่งง่ายเอ็นนะนี่นะฮะภูเขาไฟปะทุนะฮะออกมาบ่อยๆอยู่นะเท่าที่เห็นแต่ลูกนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยsmartphone yang dibagikan ini bukan smartphone jenis baru, melainkan smartphone khusus tahun 2018 dari Motorola dengan model Motorola Live 11.
อนนี้เราก็อยู่ที่โบโมแล้วนะครับผมนี่คือที่พักของเรานี่นะฮะอยู่ริมผาเลยนะฮะนี่นะฮะจุดชมวิวหลังหน้าบ้านเลยนะครับว้าวนี่นะฮะโบโมตรงนี้นะฮะที่เห็นควันวันนี้ทีมเรากินหรูอยู่แพง100 โหลดล้านไลค์คือเป็นเมนูนะครับผมก็เลยสั่งเป็นสเต็กนะครับจานพอร์ชั่นน่าจะไม่ใหญ่มากนะครับเห็นมาผมก็สั่งเป็นสเต็กเนื้อนะครับมาแล้วนะครับกระทะร้อนมาเลยน่ากินมากก็เนื้อก็ไม่ได้เยอะนะอร่อยพี่ผมสั่งไปแต่ผมจะได้ไม่ตามโอเคนะแต่ว่ามันสุกไปหน่อยตอนนี้ก็เรามาถึงที่จุดชมวิวเป็นอังจากันนะคะตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มครึ่งนะฮะ2 ทุ่มครึ่งก็เราจะไปถ่ายทางช้างเผือกกันตอนนี้เรารอสมาชิกนะฮะอันนี้เราก็อยู่บริเวณจุดชมวิวเป็นอังจากันนะครับก็รถจี๊ปใช้เวลาประมาณ30 นาทีถึง35 นาทีนะครับในการที่จะขึ้นมาที่จุดชมวิวสวยมากเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 3นะฮะร้านค้าก็เริ่มเปิดทยอยนะครับเปิดตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะส่วนตัวผมเองก็เมื่อกี้ถ่ายทางช้างเผือกนะครับคือมันหนาวมากถึงจะบอกว่าอุณหภูมิแค่13นะครับแต่ฟิลไลท์มันประมาณ8นะฮะแล้วก็แบบเอามาน้อยเกินไปนิดนึงหมายถึงว่าเสื้อนี่ไงเห็นว่าหลบมาอยู่นี่กันนะฮะกินมาม่ามันจะมากินมาม่าโอ้ขาโคตรปวดเลยหนาวยังไม่เท่าปวดค่ะจริงตอนนี้ผมได้บะหมี่นะฮะมาม่าปั๊บหมี่กินแกงกะหรี่นะน่ากินมากเพื่อนเราก็ทยอยนะแล้วก็อีกคนหนึ่งแม่งหนาวชิบหายเลยไม่ได้สุดที่สุดโอ้ยมาม่าน่ากินมากเลยอร่อยดีครับแกงกะหรี่แกงกะหรี่นะตอนนี้ก็คนเริ่มเต็มแล้วนะครับเมื่อกี้น้องบอกว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวจีนนะครับป้วนเปี้ยนกับตรงที่เราถ่ายรูปนะครับตรงนั้นคือมันยัดเข้าไปไม่ได้แล้วไงถ้าคือเข้าไปก็คือมันจะเบียดแบบเบียดมากๆมันทำให้ถ่ายรูปยากนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะรีบกลับขึ้นไปเฝ้าที่ของเรานะฮะและนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมต้องกลับมาที่นี่ ก็แสงแดดเริ่มจัดแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วครับเพื่อไปถ่ายรูปกับรถจี๊ปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้คือแบบปวดขามากเลย Pain is so painful bro นี่kalau kita kedengeran kembang mana luเจ็บwe see from the highway to Malang there Malang from Surabaya Arjuno Waliran Arjuno ที่มาลังที่เราไปแวะกินข้าวอ่ะพี่หมอกแน่นมากเลยนะหมอกแน่นมากนั่นก็คือภูเขาอาร์จูโนนะ left side season rainy season no in the high season in the high in the high season so it's not available then all right โอ้ตอนนี้รถติดนะฮะ Where is traffic jam here is traffic jam here almost every day right now oh my god ตอนนี้รถติดนะฮะ
ตอนนี้รถก็ไปต่อนะฮะน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะขนาดเราแบบมา แค่รถเราคันเดียวมากับอีกเรามา2 คันนะยังใช้เวลา35 นาทีครับนี่น่าจะมี1 ชั่วโมงอัพเลยจะลงไปถึงข้างล่างรถก็ได้แค่ขยับทีละนิดนะฮะ Here is a good from here right from here entrance From here position, bottom, like have the โอ้สวยนั่นน่ะ Yeah bottom, like have the smoke. Yeah and also can see the sunrise from this angle Yeah. It's not uncle. ตอนนี้เราก็จอดรถนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับรถนะฮะแล้วก็ฉากหลังเป็นภูเขานะฮะนี่เดี๋ยวเราจอดรถคู่อย่างนี้แล้วนะฮะสวยดีนายแบบนะฮะถ่ายเดี่ยวครับตอนนี้อยู่ในโหมดถ่ายเดียวกัน วันนี้เราก็มากินข้าวที่เดิมนะฮะ กำลังเดินทางอยู่เลยมาครับ นี่ผมสั่งเป็นมาม่านะฮะใส่ไข่แล้วก็เป็นสเต็กเนื้อเหมือนเดิมนะตอนนี้คือเสียงแย่มากนะฮะเลยวันนี้ลองซื้อผ้าพันคอนะครับเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้เราจะไปที่คิงของฮิลนะฮะอันนี้ก็คือสภาพห้องนอนนะฮะห้องนอนที่ไม่ใช่ห้องนอนนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเก็บของเพื่อเตรียมออกสำหรับพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็นี่คือ ข้ามปอกุลหน่อย หน้าตาของคนยอมแพ้นะฮะตายแล้วไม่ไปได้ยังไงเนี่ย ที่โหดเกินครับ ที่โหดเกิน ทิพทหาร ที่ฝึกทหาร ถ้าผ่าน กองร้อย บัตรทหารเคยเกณฑ์ทหารมาก็มาได้ครับควอลิฟายสำหรับกิโยชิตัวครับ ใครผ่านทริปนี้แล้วไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วนะ ยิ่งถ้าเคยเกณฑ์มาที่มาได้เลยสบายๆชิว นะรถจี๊ปมาแล้วนะฮะคันเดิมนะฮะคันที่กลดังๆน็อตหนีไปนอนไม่ได้ ไปนั่งหลบอ่ะสรุปมาลำ Driver same. เซมโอ้ย Driver same. เมื่อกี้เราก็ไปถ่ายทางช้างเผือกนะครับที่หน้าวัดนะฮะวัดฮินดูนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณจุดทางขึ้นจุดชมวิวคิงคองฮิลนะฮะวันนี้เราก็จะมีสมาชิกก็คือเป็นชาวบ้านนะฮะเขามากางเต็นท์นะฮะเขาก็มีมาม่านะฮะมีกาแฟเลี้ยงเราแล้วก็บริเวณนี้นะฮะก็สักช่วงที่ก่อนนักท่องเที่ยวจะขึ้นมาเขาก็จะเปิดร้านนะฮะร้านขายอาหารง่ายๆนะกาแฟน้ำชามาม่าที่นี่เขาชอบกินมาม่ามากเลยนะรู้สึกว่าเป็นประเทศที่บริโภคมาม่านี่ติดอันดับ5ของโลกเลยนะจากจุดนี้ไปนะครับเราก็จะต้องเดินขึ้นนะฮะตรงนี้ก็จะชันนะครับหน่อยนะฮะตรงนี้มุมมันจะใกล้โบรโมมากที่สุดนะฮะจุดนั้นก็เป็นบริเวณผานะฮะที่เราพักนะฮะโอ้เหนื่อยหลังจากทุลักทุเลนะฮะในการเดินขึ้นแนะนำให้ใส่รองเท้าเทลนะฮะมีน้องใส่รองเท้าผ้าใบมาคนหนึ่งลื่นนะฮะเพราะว่าพื้นไม่จับกับพื้นนะฮะเนี่ยถึงแล้วนี่เขามากางเต็นท์ไว้ให้เรานะฮะของเต็นท์นะฮะก็อันนี้ก็จะมีส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเพราะเราเช่าโดยเฉพาะแต่ว่าเต็นท์จะอยู่ได้แค่ถึงตี 3นะครับพอเราคนเดินขึ้นมาก็ต้องเก็บเต็นท์นะก็บริเวณนี้นะครับคิงคองฮิลตอนนี้เขาก็ได้ติดตั้งรั้วนะครับเพื่อกั้นตกนะครับเพราะตรงนี้เป็นเหวหมดเลยนะฮะ
บริเวณนี้คือเหวหมดเลย แล้วจริงๆก็จะมีมุมที่เขายอดนิยมนะเขาจะเป็นต้นไม้นะฮะคือตอนนี้เขากั้นห้ามนักท่องเที่ยวลงมาแล้วนะครับ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตนะฮะเขาก็เลยทำแนวป้องกันเป็นรั้วเอาไว้นะฮะตอนนี้ทีมเราก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับถ่ายทางช้างเผือกกันอยู่แล้วก็เราเสียค่าเต็นท์นะครับเช่าเต็นท์เขาก็มีกาแฟนะครับแล้วก็มีมาม่านะคอยบริการด้วยนะเขาก็แจกเป็นเหล้าขาวนะครับเป็นของบาหลีนะฮะกินเพื่อความอบอุ่นนะฮะ Or only 3. เดี๋ยวเราจะชนแก้วเขานะครับมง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 โอ้อันนี้นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3นะฮะไกด์เราก็เตรียมมาม่านะก็มีกาแฟให้ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะฮะนี่นะครับบรรยากาศโบโมฮัลโหลนี่ครับบรรยากาศโบโมนะคนเต็มเลยครับวันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนนะครับส่วนใหญ่สวยมากนะครับวันนี้ตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วนะโอ้ยังสวยอยู่เลยจะถึงแล้วคาร์ดแมกเนตสวยดิอะไรเซฟตูจูลี่มา75,000ลดให้ 75,000 ถ้าซื้อกี่ใบ10 ใบ ซื้ออันนี้ซื้ออ่ะพี่แกซื้อ5 ใบ ผมซื้อ10เหมา โอเคไปแล้วก็สิ ดูร้านอื่น ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส นี่เรามาก่อนเราได้จอดใกล้สุดนะฮะนี่รถเรา จะได้จับขึ้นไม่ได้อะติดบอก คนขับนะฮะยังนอนอยู่เลยเนี่ยรถกำลังลง โมแล้วชุดคอมโบวะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบ้านแล้วนะฮะเนี่ยครับหน้าบ้านเรามีวิวนะฮะโรโมอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผมตรงนี้ก็สวยนะครับTerima kasih mas. Sama-sama. See ya. Okay, go. Goodbye. I'll stay here. Goblok. Terima kasih ya. Terima kasih mas. Ya, download ke ini ya. Oke. Makasih mas. Doa jadi ya. Ya ya. Coba lagi. Ya, jumpa lagi. Seperti Thank you so much. See you again. See you man. See you. I miss you so much. นี่ก็คือสนามบินนะฮะดูสวยดีนะฮะตรงนี้เราได้สปาเกตตี้ซอสเนื้อนะฮะมากินกันก่อน EP ต่อจากนี้ผมก็จะไปแวะเที่ยวที่มาเลเซียนะครับถ้าชอบ Vlog แบบนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ